ถ้าจะแรงฉันก็ไม่เบาถ้าจะร้อนฉันก็พร้อมจะเผาถ้าจะวัดหรือเราคงจะสูสี ความเหนื่อยของเรื่องนี้จริงๆมันมีอุปสรรคเยอะมากๆในกองเพราะเราถ่ายช่วงฝนตกเยอะอะไรเงี้ยฝนตกทีนึงอ่ะเบรกกองแบบเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงก็มีนะไหนจะไฟปัญหาไฟมีปัญหาแวดล้อมแบบเสียงหรือมีพวกยุงอะไรเงี้ยไอ้ยุงเนี่ยเยอะมากในกองนี้ทุกมันเหมือนแบบเป็นตัวดึงดูดยุงอ่ะแล้วยุงประเทศไทยอย่างที่เขาบอกว่าแบบเจาะทะลุกางเกงทะลุรองเท้าทะลุได้หมดเลยครับผมนี่ก็มีของฝากมาเยอะมากจากยุงยุงประเทศไทยเนี่ยโคตรเก่งอ่ะคือยุงที่ตุรกีเนี่ยกัดไม่เข้าด้วยซ้ำกัดผ่านรองเท้าอ่ะพี่แล้วรองเท้าผมเป็นรองเท้าหนังอ่ะคือผมไม่เข้าใจเหมือนกันยุงมันเข้าไปได้ยังไงตรงกับขาในคือมันเข้าไปแล้วไปกัดตรงเนี้ยหรือว่ามันกัดตรงนี้มันทะลุกางเกงได้คือมันแบบผ่านกางเกงใช่คือมันเป็นกางเกงยีนด้วยซ้ำอ่ะแต่ยุงมันสามารถกัดลงไปได้ยุงมันเยอะขนาดแบบว่าฉีดยากันยุงแล้วอะค่ะมันก็ยังมาตอมๆแล้วคือที่ยากที่สุดคือการที่เราจะต้องเข้าซีนแล้วเราต้องนั่งอยู่เฉยๆแล้วเราก็รู้ว่ายุงมันกำลังตอมเราอยู่แต่เราไม่สามารถที่จะแบบกระดิกมือได้อย่างเงี้ยอันนี้คือทรมานมากก็ทำอะไรไม่ได้เราก็รู้สึกว่าก็เป็นอาชีพก็ต้องอดทนมันเป็นอะไรที่ท้าทายเพราะโลเคชันด้วยมันจะมีแบบฟาร์มร้างมีแบบโกดังร้างมีแอคชั่นซีนแบบกลางแดดพื้นร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องแบบใส่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบการนั่นแหละเตะต่อยยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยิบเป็นอออยู่แล้วมีความสมบุกสมบันประมาณหนึ่งทั้งในแง่ของตัวโลเคชันด้วยแล้วก็ตัวบทบางที่เราต้องไปใช้โลเคชันที่แบบฝุ่นมันเยอะมากๆทุกคนก็อดทนบีบมือกันมากๆร้อนมากๆทั้งทีมงานทั้งนักแสดงอะไรเงี้ยก็อดทนเพราะว่าบางทีมันก็มีซีนอารมณ์ด้วยแล้วไหนจะมีเอฟเฟกต์มีอะไรต่างๆนานาที่เราต้องสู้กันอีกค่ะมีถ่ายแบบพวกโกดังล้างหรืออะไรเงี้ยพวกแบบห้องที่เป็นห้องเก็บของอะไรเงี้ยซึ่งก็มีความแบบคันฝุ่นคันชื่อก่อนนี้นะลูกพี่พัดด้วยความที่เรื่องเนี้ยถ่ายแล้วแบบมันมีตัวละครเยอะแล้วผมรู้สึกว่าแบบทุกตัวละครมันต้องมีแบบมีความซิงค์กันบางอย่างในซีนมันถึงจะแบบโดยรวมมันถึงจะมีเคมีออกมารู้สึกว่ากองนี้ทำงานง่ายแล้วก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกกดดันหรือว่าเครียดในการทำงานนะเพราะว่าเหมือนทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองแล้วทุกคนก็ตั้งใจทำของตัวเองให้เต็มที่ก็ได้แรงพลังงานดีๆจากในกองนั่นแหละที่แบบมาช่วยเชียร์เราอัพขึ้นแบบเขาไม่ได้มาพูดไม่ได้มาว่าเราไม่ได้มากดดันเราเพียงแต่ว่าเขาพยายามจะหาทางช่วยเราผมรู้สึกว่ามันคือทีมเวิร์กที่ดีที่ทุกคนมีอเจนดาเดียวกันคืออยากให้งานเสร็จไวๆแล้วก็งานออกมาดีที่สุดสนุกมากบรรยากาศในกองวุ่นวายสุดๆทุกคนแกล้งกันไม่หยุดพี่พองก็ตลกพี่โอมก็ตลกคือแบบทุกคนแทบจะหลุดขำกันออกมาตอนเล่นอยู่แล้วแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือกองนี้ทุกคนกินพร็อพกันฉ่ำมากดูดีจังเลยอ่ะดูดิขนาดอาหารในซีนยังอร่อยเลยอ่ะด้วยความที่มันเป็นแบบว่าปาร์ตี้อะฮะในกองมันก็จะมีแบบขนมมาวางไก่ทอดน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นแล้วทุกคนกินกันแบบกินกันเยอะมากกินกันจนไม่มีเสียงมันมีซีนหนึ่งที่พี่เอิญจะต้องกรี๊ดแล้วพี่เอิญกินขนมเยอะจนเสียงหายแล้วพี่เอิญกรี๊ดแล้วแบบมันเป็นกรี๊ดแบบแคลกอะกรี๊ดเหินบรรยากาศน่ารักมากๆแล้วก็ป่วนมากๆแบบมันเป็นเหมือนแบบอยู่ในฝูงแบบเราก็เป็นเด็กด้วยก็แบบเด็กเล่นไปเลยอ่ะมันก็แบบแฮปปี้นะมันเหมือนแบบได้อยู่กับเพื่อนเยอะเป็นอะไรที่แบบpositive energy ตอนมากองเราก็จะเอนจอยกับการที่แบบมีพักเบรกกินข้าวมานั่งคุยกันมานั่งหรือว่าใครว่างๆอะไรเงี้ยใครไม่เข้าซีนก็มานั่งเล่น TikTok กันอะไรเงี้ยผมก็ถ่ายเล่นๆลงโซเชียลอะไรจริงๆกองแดยูเป็นอีกกองหนึ่งที่จูนแบบรักมากเพราะว่าจูนรู้สึกว่าแบบทุกคนแบบดีมากตั้งแต่แบบเพื่อนนักแสดงพวกมึงแบบทีมงานทุกคนแบบทรีตจูนดีมากแบบว่าเป็นความทรงจำที่ดีมากๆแล้วก็รวมถึงแฟนคลับของจุงดังเนี่ยเขาก็เหมือนแบบคอยไฮป์เวลาแบบว่าเราออกกองอะไรเงี้ยแล้วก็คอยแบบส่งฟู้ดซัพพอร์ตก็จะส่งมาแบบเผื่อนักแสดงทุกคนอื่นๆให้มาแบ่งกันทานด้วยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเลยแบบแฟนคลับจากทุกด้อมเลยที่เอ็นดูจูนแบบในเรื่องนี้อะไรค่ะ
ทีมงานร่วมกับกองนี้ก็น่ารักทุกคนครับผมแล้วเขาก็จะคอยบอกแหละว่าเขาแบบต้องการยังไงแบบเล่นเผื่อเทคนี้แบบเป็นอารมณ์ยังไงอย่างที่ดังบอกไปตอนแรกอะเรารู้สึกว่าแบบทุกคนแบบซัพพอร์ตกันดีแบบ hold as a team work เพื่อที่จะทำให้แต่ละซีนมันผ่านไม่ได้ ก็คือเป็นอะไรที่แบบ supportive กันมากเลยนะ ผู้กำกับคือพี่โดมคือด้วยบทของซีรีส์ค่อนข้างเครียดอยู่แหละเพราะว่ามันเป็นการสืบสวนสอบสวนเนาะฉะนั้นพี่โดมจะชอบแบบว่าชอบเล่นตลกแต่ว่าไม่อยากให้บรรยากาศมันแบบว่าซีเรียสเกินก็จะเข้ามาบอกว่าบางทีก็จะเล่นมุกอะไรที่แบบว่านักแสดงก็ไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่หรอก อยากแต่ว่าพี่โดมน่ารักครับก็ทำงานบ้านดีแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ดี ก็คือเป็นครั้งแรกกับการทำงานกับพี่โดมคือพี่โดมจะมีความที่เล่นทีจริงมีความที่เล่นทีจริงที่ว่าสมมุติว่าเราคุยกันอยู่แบบหมายถึงเราคุยกันอยู่ใช่ไหมสมมติว่าเราเล่นไปแล้ว1 เทคเราอยากรู้ว่าเพิ่มหรือลดใช่ไหมพี่โดมเขาจะพูดเหมือนแบบพูดจริงจังแล้วก็เล่นมุกว่าจะเอาแบบนี้สมมติว่าเขาบอกว่าเล่นเสร็จมองกล้องแล้วก็ยิ้มหวานให้ตบทีกระโดดหมุนตัวลังกาปุ๊บซึ่งเราบางครั้งในบางครั้งที่เขาพูดเราไม่แน่ใจว่าเขาอยากได้จริงๆหรือว่าเขาแค่พูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่สีสันไงมันเป็นสีสันใช่แต่ครั้งแรกพี่โดมด้วยความที่เราเป็นคนจังกับการทำงานก็แบบไปปุ๊บพี่โดมครับตรงเนี้ยผมต้องยืนตรงไหนบ้างผมต้องแบบทำยังไงแบบภาพในหัวของพี่เขาเป็นยังไงเราก็นึกว่าพี่เขาจะแบบจริงจังมากเข้มเพราะตอนแรกแกดูแบบคิ้วขมวดพอเดินมาแกยิ้มให้แล้วแกก็เดินไปเปิดลิ้นชักโผล่ขึ้นมาจากตรงนี้ผมก็ฮะโดเรมอนไงมึงไม่เคยดูเหรออะไรนะพี่โดมน่ารักมากคือเป็นผู้กำกับที่เขาเรียกว่าทำงานด้วยไม่เครียดเลยคือพี่โดมจะมีให้กำลังใจเราแล้วก็มีแบบวิธีแก้ปัญหาให้เราเสมอทำงานกับแกไม่เครียดเลยครับ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็มันเป็นแนวใหม่ๆที่ GMMTV ทำแล้วไม่ได้ทำบ่อยๆทุกคนจูรู้สึกว่าจูดูซีรีส์ในค่ายตัวเองมาก็เยอะนะแต่แนวเนี้ยจูนแบบไม่ค่อยเจอแล้วจูนก็รู้สึกว่าน่าจะมีแฟนๆหลายคนที่แบบว่าชอบแนวนี้อยู่อะไรเงี้ยก็อยากให้แบบติดตามกันจริงหนูจะพูดเลยว่าทุกตัวละครในเรื่องนี้มีความลับหมดเลยแล้วก็มีสิ่งที่รอให้ทุกคนมาเปิดเผยเรียกได้ว่าต้องตามดูเลยครับว่าใครจะมีความลับยังไงแล้วเปิดเผยแบบไหนบ้างซีรีส์เรื่องนี้ครับก็เป็นซีรีส์สืบสวนสอบสวนเรื่องแรกของจุงดังนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับพวกผมแล้วผมเชื่อว่าก็จะเป็นอะไรใหม่ๆให้กับคนดูเหมือนกันครับผมรวมถึงพี่ๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่มาเล่นในเรื่องนี้ที่รับบทที่ค่อนข้างหนักแล้วอยากให้ติดตามว่าทุกคนจะเล่นออกมาได้เป็นยังไงบทที่เข้มข้นขนาดนี้ทุกคนจะทำถึงไหมแล้วก็เนื้อเรื่องจะน่าติดตามแค่ไหนบอกเลยว่ามันมีหลายอารมณ์ทั้งตื่นเต้นสนุกหวาดเสียวสยองขวัญก็มีอยากให้ทุกคนดูครับทุกคนจะได้สิ่งใหม่ๆจากจุงดังแน่นอนครับเรื่องนี้ก็จะมีความจริงจังขึ้นมาจริงๆที่เป็นแบบมีความเป็น mature มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแต่ระหว่างความเข้มข้นความจริงจังนั้นมันก็ยังมีความโรแมนติกแฝงอยู่ในทุกๆตอนของซีรีส์เลยครับผมแล้วนอกจากนั้นดังบอกได้เลยว่ามันมีความแบบสามารถ reflect กับตัวละครแต่ละตัวละครได้เพราะแต่ละตัวละครเนี่ยมันมีนิสัยมีที่มาไม่เหมือนกันแล้วเราก็สามารถแบบเข้าใจชีวิตของแต่ละคนคดีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยผมมันสามารถแบบรีเลทกับปัญหาสังคมหรือว่าสิ่งที่แบบทุกวันนี้ยังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับผมสามารถแบบรีเลทกันได้น่าจะได้ข้อคิดหลายๆอย่างในจากเรื่องซีรีส์เรื่องนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าทีมงานเขาทำ special effect ดีด้วยความที่เรื่องนี้มันแบบแอบสุดโต่งในด้านแบบว่าเวลามีตัวละครต้องหรือว่าตัวละครเขาแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบทำเอฟเฟกต์ดีมากมันแบบสมจริงจนแบบผมเก็บไปฝันนะพี่มันจะมีซีนที่แบบมีคนเสียชีวิตจริงๆแล้วเป็นแบบเป็นน้องศพนอนอยู่ข้างหน้าเราผมรู้สึกว่าเฮ้ยทีมอาร์ตเราเก่งจังวะมันดูเหมือนเป็นคนจริงๆเหมือนแบบแค่ปิดหน้าก็รู้สึกว่ามันเป็นศพจริงๆแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่น่าสนใจในเรื่องของอาร์ตในการถ่ายทำ มันจะมีที่ไหนที่เรามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับฆาตกรรมด้วยการใช้เกมเดียวคือเกม Truth or Dare แล้วก็มีปมปัญหาความสัมพันธ์อีกละหนึ่งแล้วก็แต่ละตัวละครแบบที่ชอบพูดเลยคือ
ทุกคนมีปมทุกคนมีซินมีบาปเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยจริงๆค่ะเรื่องนี้กับ Dare You to Date อยากให้ลองเปิดใจมันไม่ได้ดูยากขนาดนั้นเพราะว่าทั้งทางทีมงานทั้งผู้กำกับเขียนบทอะไรเงี้ยค่ะพยายามพอร์เทรตมันออกมาให้ดูแล้วเข้าใจง่ายแต่ว่าไม่เสียอรรถรสแน่นอนห้ามพลาดนะคะ คือมีทั้งความฟินลุ้นตื่นเต้นดราม่าครบรถเลยอ่ะก็อยากฝากทุกคนด้วยนะคะฝากเอ็นดูพวกเราทุกตัวละครเลยค่ะ ทำงานเป็นหุ่นยนต์ไม่ได้ รู้จักบ้านนะครับ พักผ่อน คนร้ายไม่พักแล้วตำรวจจะพักได้ไง ขนาดโรงแรม5 ดาวแบบเนี้ยยังทำให้สารวัตรนอนหลับสบายไม่ได้เลย อย่างเงี้ยผมว่าต้องหาที่ใหม่ คนเยอะหรือเปล่า คุณตลกปะเนี่ย พาผมมาบ้านคุณเนี่ยนะ Welcome ครับ Welcome ครับผมจูนะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมกับตัวละครผู้กองเจตนะครับผมอยากจะบอกว่าทุกคนในเรื่องนี้นะครับผมทั้งนักแสดงทั้งผู้กำกับและทีมงานทุกคนนะครับผมตั้งใจกับเรื่องนี้มากแล้วก็มีแบบนักแสดงอีกมากมายเลยนะครับผมที่จะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนในเรื่องนี้นะครับผมยังไงก็ฝากตัวละครคามินนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสารวัตรคามินคนนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับก็เป็นอีกมาดหนึ่งก็ยังไงก็ฝากตัวละครคามินด้วยนะครับผมบอกเลยเท่สุดใจแน่นอนหล่อระเบิด ฝากตัวละครเจด้วยนะครับโอมเองเนี่ยก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เคยเล่นบทหนักขนาดนี้แล้วก็บทที่เข้มข้นขนาดนี้อยากจะให้ทุกคนติดตามว่าโอมทำออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนอยากให้ทุกคนมาติชมกันนะครับขอฝากปุ้ยฝ้ายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะเชื่อว่าเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนจะต้องอาจจะตกหลุมรักหรือว่าสงสารก็ไม่รู้แหละแต่ว่าป่านตั้งใจที่จะนำเสนอและพอร์เทรตตัวละครตัวนี้มามากๆจริงๆก็มีทั้งการทำการบ้านมาอย่างหนักการพยายามหาแบ็กกราวด์ที่มันสมจริงสมจังแล้วก็ใกล้เคียงที่สุดเชื่อว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งค่ะที่เป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของป่านเหมือนกันแต่ว่าจะพลิกยังไงก็รอติดตามกันจนจบนะคะทุกคนครับผมในฐานะแชมป์นะครับขอฝากซีรีส์เรื่อง Dare You to Date ด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าตัวละครแชมป์เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆนะครับนอกจากตัวละครแชมป์แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ายังมีตัวละครอีกมากมายแบบมากมายจริงๆให้ทุกคนได้ลองติดตามดูนะครับผมบอกเลยว่านักแสดงทุกคนเต็มที่กับทุกคาแรคเตอร์จริงๆนะครับค่ะก็ฝากด้วยนะคะตัวละครเชอรีนะคะก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่จูนตั้งใจมากๆที่จะเล่นนะคะจูนแบบภูมิใจที่ได้รับบทนี้ก็ตั้งใจกับทุกซีนที่มันออกมาอยากให้ทุกคนรอดูแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานนักแสดงด้วยใช่ค่ะแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันแบบว่าให้เวลาตอนแบบซีรีส์ออนอะไรอย่างงี้ก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อกันด้วยนะครับฝากท้ามาด้วยนะครับเป็นตัวละครที่เป็นบทบาทใหม่ๆของผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองติดตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไงผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เต็มที่กับตัวละครทามมากก็พาทุกคนไปดูด้วยนะครับก็ฝากตัวละครต้าด้วยนะคะเป็นตัวละครที่ผมตั้งใจทำมากแบบว่าทำกันบ้านเยอะมากแล้วก็เวิร์กกับมันเยอะมากๆยังไงก็ฝากด้วยนะครับค่ะก็ฝากตัวละครเบลด้วยนะคะเป็นคาแรคเตอร์ที่มีความท้าทายแล้วก็หนูตั้งใจกับบทนี้มากๆก็ยังไงก็ฝากเอ็นดูตัวละครเบลกันด้วยนะคะแล้วก็ทุกๆคนเลยเรียกได้ว่าทีมงานทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆครับแล้วก็ฝากต้นกล้าด้วยนะครับผมทำการบ้านกับต้นกล้าค่อนข้างเยอะเลยฮะแล้วก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆครับก็ฝากทุกคนรักทุกคนคอยติดตามดูซีรีส์เรื่อง Dare You to Date ไขคดีเป็นเห็นคดีตายด้วยนะครับจุงกับดังนะครับผมขอฝากซีรีส์นะครับผมกับเรื่อง Dare You to Date ไขคดีเป็นเห็นคดีตายครับทุกวันพฤหัสเวลา 20:30 นะครับทางช่อง GMM25 ครับยังไงก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับเจอกันครับถ้าจะแรงฉันก็ไม่เบาถ้าจะร้อนฉันก็พร้อมจะเผาทำไมหลงตัวเองขนาดนี้ถ้าจะรักก็รักมาเลยแต่ไว้ฉันจะไม่อยู่เฉย ทีหลังนี้ก็ระวังหน่อยนะครับสารวัตรถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณขึ้นมาผมจะอยู่ไงนะนี่คือวิธีเดียวที่เราจะรอดนะถ้าผมชนะเนี่ยผมขอได้ไหมอย่าแพ้แล้วกันผมบอกแล้วไงว่าผมมันปากดี
Bye.